นะครับที่ได้มีการจัดโครงการนี้ขึ้นก็ในวโรกาสที่ถือว่าเป็นวันมหามงคลก็คือวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครบ 83 พรรษาที่จะถึงโครงการจริงๆเนี่ยกำเนิดขึ้นจากโครงการอนุรักษ์เต่าทะเลอีกส่วนหนึ่งที่ถือว่าเป็นการดำเนินการตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตน์ก็คือการอนุรักษ์พันธุ์พืชแล้วก็สัตว์ทะเลอื่นๆนะครับเป็นการสนองพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าแล้วก็ของสมเด็จพระเทพไปด้วยในขณะเดียวกันสำหรับโครงการนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับสื่อมวลชนทุกแขนงโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับช่อง3นะครับซึ่งส่งทีมงานดำน้ำมาถ่ายทำติดตามการดำเนินการทั้งบนบกบนเกาะใต้น้ำทั้งระบบร่วมกันนะครับให้เห็นภาพชัดเจนว่าเราทำงานในโครงการนี้ร่วมกันอย่างไรต้องขอบคุณสื่อที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้ทะเลไทยมีความยั่งยืนครับขอบคุณครับการประสานงานงวดนี้ได้รับความร่วมมือดีมากเนื่องจากมีโครงการชื่อว่ากัปตันบางสะพานมีการลักษณะเรื่องของการอนุรักษ์การนำขยะต่างๆมารีไซเคิลใหม่แล้วการเป็นผู้นำผมก็เลยอยากให้เด็กๆเยาวชนเนี่ยได้มาเห็นว่าพวกเราทำอะไรกันบ้างเพราะอนาคตเนี่ยเขาจะมาแทนพวกเรารวมทั้งเรื่องของการปล่อยเต่าซึ่งเด็กเขาได้ศึกษาเรื่องของการอนุรักษ์เต่าเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้ทั้งความรู้ความสามารถแล้วก็ที่สำคัญที่สุดต้องมีจิตอาสาเราได้พาทีมสิงห์อาสาเข้ามาในพื้นที่เกาะทะลุกิจกรรมมีหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเรื่องของการอนุรักษ์เต่านะครับการจัดทำบ้านปลานะครับเป็นปะการังเทียมการปลูกทุ่นการจัดทำทุ่นปลูกเรือซึ่งก็เป็นกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรทางน้ำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเพื่อผลประโยชน์ของชาติทางทะเลทั้งสิ้นนะครับปัจจุบันทางโครงการก็เพาะฟักนะครับแม่เต่าทะเลที่ขึ้นมาวางไข่ตามธรรมชาติบนเกาะทะลุนะครับปล่อยคืนสู่ท้องทะเลไปเป็นจำนวนประมาณ 3,000 กว่าตัวนะครับซึ่งจะสำเร็จไม่ได้เลยถ้าไม่ได้ความร่วมมือจากทุกหน่วยงานก็คือถ้าเกิดว่าเราสามารถรักษาสายพันธุ์สิ่งมีชีวิตเอาไว้ได้นะครับให้เขาไม่สูญพันธุ์ไปจากโลกใบนี้ได้เนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์กับระบบนิเวศจะทำให้เป็นการรักษาแนวปะการังเป็นการรักษาสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์หรือว่าสัตว์ทะเลที่มีคุณค่ามีความสำคัญอีกหลายๆชนิดด้วยครับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็เป็นการทำงานที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานโดยที่นำปะการังเทียมหรือว่าบ้านปลาที่ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตได้นำมาขยายผลในพื้นที่โดยร่วมงานกับทางกองทัพเรือส่วนที่2ก็เป็นเรื่องของการผูกทุ่นนะครับซึ่งเรือที่จะมาชมปะการังก็ไม่ต้องทิ้งสมอนักท่องเที่ยวก็จะได้ดูปะการังอย่างใกล้ชิดโดยที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีการนำเต่าทะเลนะครับเต่ากระที่ได้มีการเพาะเลี้ยงไว้ที่เกาะทะลุแห่งนี้ปล่อยเพิ่มเติมลงไปด้วยเพื่อเป็นการอนุรักษ์เต่ากระที่มีอยู่ในพื้นที่ครับ